ฤทธิปาฏิหาริย์ที่พระพุทธองค์ใช้ปราบพญานาคผู้ดุร้ายและโปรดชดินให้บรรลุอรหันต์ 1,000 รูปก็ยังไม่น่าอัศจรรย์เท่าย้อนไปในอดีตชาติที่พระองค์ทรงเป็นมหาพรหมนารทะผู้ต้องลงมาแก้ไขปัญหาโลกมนุษย์พบกับเรื่องราวของพระเจ้าอังคติราชที่ตกอยู่ใต้ความเห็นผิดนารทพรหมจะต้องใช้อุเบกขาบารมี ความวางเฉยที่เปี่ยมด้วยปัญญาอย่างไรเพื่อทำลายความเห็นผิดที่กำลังทำลายพระราชาและอาณาจักรไปรับชมกันได้เลยนารทมหาพรหมเป็นชาดกที่พระพุทธองค์ตรัสถึงเรื่องราวในอดีตชาติของพระองค์เมื่อครั้งเกิดเป็นมหาพรหมนารททรงมีปณิธานที่จะบำเพ็ญอุเบกขาบารมีนารทชาดกปรากฏในพระไตรปิฎกขุตกนิกายชาดกมหานิบาตและอรรถกถาขุตกนิกายชาดกมหานิบาตขณะตรัสเล่าเรื่องนารทเป็นตอนต้นพุทธกาลภายหลังจากที่พระองค์จำพรรษาแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5รูปจนได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระสาวกรุ่นแรกภายในพรรษานั้นมียัสสกุลบุตรและสหายออกบวชเพิ่มขึ้นอีกขณะนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลก61องค์พระพุทธองค์มีรับสั่งให้ประชุมหมู่ภิกษุสงฆ์ตัดส่งไปประกาศพระศาสนาว่าภิกษุทั้งหลายเราพ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวงทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์แม้พวกเธอก็พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวงทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่ออนุเคราะห์โลกเพื่อประโยชน์เกื้อกูลความสุขแก่ทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลายพวกเธออย่าได้ไปทางเดียวกัน2 รูปจงแสดงธรรมงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดจงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัดพร้อมทั้งพยัญชนะให้ครบบริบูรณ์สัตว์ทั้งหลายจำพวกที่มีทุลีคือกิเลสในจักษุน้อยมีอยู่เพราะไม่ได้ฟังธรรมย่อมเสื่อมผู้รู้ทั่วถึงธรรมจักมีพระพุทธองค์เสด็จกรุงราชคฤห์เพียงพระองค์เดียวเพื่อโปรดชดิน3 พี่น้องและเพื่อเรื่องปฏิญญาที่ทรงให้ไว้กับพระเจ้าพิมพิสารขณะเสด็จกรุงราชคฤห์ทรงมุ่งหน้าไปสู่ตำบลปุรุเวราเสนานิคมพระพุทธองค์ได้ทรงแวะพักที่ไร่ฝ้ายชื่อกัปปาสิกะวนาสนะประทับนั่งใต้ร่มไม้ต้นหนึ่งครั้งนั้นภักทวัคคีย์จำนวน30 คนซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้ามหาโกศลพาภรรยามาพักผ่อนอยู่ที่ไร่ฝ้ายนั้นคนหนึ่งไม่มีภรรยาพวกเพื่อนๆจึงนำหญิงขายบริการมาให้ต่อมาหญิงขายบริการได้ขโมยเครื่องประดับหนีไปพวกภักทวัคคีย์จึงช่วยกันเที่ยวตามหาพบพระศาสดาประทับนั่งอยู่ที่ร่มไม้แห่งหนึ่งจึงเข้าไปเฝ้าแล้วถามว่าข้าแต่สมณะท่านเห็นสตรีผ่านมาทางนี้บ้างหรือไม่พวกเธอต้องการสิ่งใดจากสตรีนั้นสตรีนั้นขโมยเครื่องประดับเพื่อนพวกเราไประหว่างการแสวงหาสตรีกับการแสวงหาตัวเองสำหรับพวกเธอแล้วอย่างไหนดีกว่ากันการแสวงหาตัวเองเป็นสิ่งที่ดีกว่าถ้าเช่นนั้นพวกเธอจงนั่งลงเถิดเราจะแสดงธรรมแก่พวกเธอเมื่อภักทวัคคีย์นั่งลงแล้วพระองค์ได้แสดงเทศนาชื่ออนุบุพพีคถาอันเป็นการแสดงหัวข้อธรรมไปตามลำดับจากหัวข้อธรรมง่ายๆไปจนถึงหัวข้อธรรมที่ลึกซึ้งตั้งแต่การให้ทานการรักษาศีลการไปเกิดในสวรรค์กามาทีนวกถาว่าด้วยโทษของความเศร้าหมองเพราะกามทั้งหลายและอานิสงส์ของการออกจากกามพระพุทธองค์ทรงทราบว่าทุกคนมีจิตสงบปราศจากนิวรณ์มีจิตเบิกบานผ่องใสแล้วจึงทรงแสดงอริยสัจ 4ทำให้ภัททวัคคีย์ได้บรรลุธรรมเ
เป็นพระโสดาบันขออุปสมบทกับพระพุทธองค์ภายหลังจากนั้นพระบรมศาสดาเสด็จจาริกไปโดยลำดับจนถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคมซึ่งเป็นที่อยู่ของเหล่าฤาษีทั้งหลายมาเก่าแก่สมัยนั้นฤาษีชดินตามพี่น้องตั้งสำนักบรรเพ็ญตบะอยู่ณอุรุเวลาเสนานิคมนี้คืออุรุเวระกัสสปะเป็นหัวหน้าเหล่าชดิน500 คนนาทีกัสสปะเป็นหัวหน้าเหล่าชดิน300 คนและขยากัสสปะเป็นหัวหน้าเหล่าชดิน200 คนพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปสู่อาสมของอุรุเวระกัสสปะหลังจากมีปฏิสันถานกันตามสมควรแล้วจึงตรัสว่ากัสสปะถ้าท่านไม่ขัดข้องเราจะขอพักอาศัยอยู่ในโรงบูชาไฟของท่านสักราตรีหนึ่งมหาสมณะข้าพเจ้านั้นไม่ขัดข้องเลยแต่ในโรงบูชาไฟนั้นน่ะมีพญานาคที่ดุร้ายมีฤทธิ์แล้วก็มีพิษร้ายแรงอาศัยอยู่อาจทำอันตรายท่านได้นะเราแน่ใจว่าพญานาคจะไม่ทำอันตรายเราเพียงท่านอนุญาตให้เราพักอาศัยเท่านั้นมหาสมณะเชิญท่านพักอาศัยในโรงบูชาไฟตามอัธยาศัยเถิดพระบรมศาสดาเสด็จเข้าสู่โรงบูชาไฟประทับนั่งขัดสมาธิตั้งพระวรกายตรงดำรงพระสติไว้มั่นครั้นพญานาคเห็นพระพุทธองค์เสด็จเข้ามาในโรงบูชาไฟที่ตนอาศัยอยู่รู้สึกไม่พอใจจึงพ่นควันขึ้นพระพุทธองค์ทรงดำริว่าควรครอบงำเดชของพญานาคนี้ด้วยเดชของพระองค์โดยไม่ให้กระทบแม้ผิวหนังจึงทรงบันดาลด้วยอิทธิฤทธิ์ให้เกิดควันขึ้นบ้างพญานาคทนความรบหรูไม่ได้จึงพ่นไฟออกมาในทันทีพระพุทธองค์ก็ทรงเข้าเป็นโชกสินมีธาตุไฟเป็นอารมณ์บันดาลไฟต้านทานไว้เช่นกันเมื่อไฟของทั้งสองฝ่ายลุกโชติช่วงขึ้นโรงบูชาไฟก็ลุ่งโลดปรากฏดุจไฟโหมลุกไหม้ไปทั่วพวกชดินต่างกล่าวกันว่าพระสมณะรูปงามคงถูกพญานาคเผาตายไปแล้วแน่พันราตรีนั้นผ่านไปเปลวไฟของพญานาคไม่ปรากฏแต่เปลวไฟของพระพุทธองค์ยังปรากฏอยู่เป็นรัศมีมีประกายต่างๆคือสีขาวสีเขียวสีแดงสีหงสบาทสีเหลืองสีแก้วผลึกซ่านออกจากพระวรกายพระพุทธองค์ทรงขดพญานาคไว้ในบาทแล้วทรงแสดงแก่ชดินนั้นนี่พญานาคของท่านเราสะกดไว้ด้วยเดชของเราแล้วพระมหาสมณะนี้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากก็จริงแต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราจึงออกปากชวนให้พระพุทธองค์พำนักอยู่ในที่นั้นพระพุทธองค์เสด็จไปประทับอยู่ใกล้ป่าแห่งหนึ่งไม่ไกลจากอาสมของอุรุเวระกัสสปะเมื่อราตรีปฐมยามผ่านไปท้าวมหาราชทั้งสี่มาเข้าเฝ้าถวายบังคมแล้วยืนถวายการอารักขาอยู่ทั้งสี่ทิศคันรุ่งเช้าถึงเวลาภัตตาหารอุรุเวระกัสสปะเข้าไปทูลถามว่าเมื่อคืนใครเข้ามาหาท่านมีรัศมีงามทำให้ป่าสว่างไสวไปทั่วท่านเหล่านั้นคือท้าวมหาราชทั้งสี่เข้ามาหาเราเพื่อฟังธรรมอุรุเวระกัสสปะคิดว่าพระมหาสัมมณะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากแท้ถึงกับท้าวมหาราชทั้งสี่เข้ามาหาเพื่อฟังธรรมแต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่พระพุทธองค์ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วยังคงประทับอยู่ในไพรสนนั้นได้แสดงปาฏิหาริย์โดยประการต่างๆจนทำให้อุรุเวระกัสสปะเกิดศรัทธาเลื่อมใสพระพุทธองค์ตรัสว่ากัสสปะท่านไม่ใช่พระอรหันต์ทั้งยังไม่พบหนทางแห่งความเป็นพระอรหันต์แม้แต่ปฏิปทาของท่านที่จะเป็นเหตุให้เป็นพระอรหันต์หรือพบหนทางแห่งความเป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่มี
อุรุเวรกัสสปะฟังพระพุทธองค์ดำรัสนั้นแล้วซบศีรษะลงแทบพระบาทของพระพุทธองค์ทูลขอบรรพชาอุปสมบทเป็นเหตุให้นาทีกัสสปะพญากัสสปะผู้เป็นน้องชายพร้อมทั้งบริวารละทิ้งเพศฤาษีบวชตามเช่นกันต่อมาพระองค์ทรงแสดงเทศนาชื่อว่าอทิตตปริยายสูตรว่าด้วยกิเลสคือราคะโทสะโมหะร้อนแรงเหมือนไฟโปรดพระภิกษุชดิน3พี่น้องให้ได้บรรลุอรหัตผลพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ตำบลพญาศรีสะตามพระพุทธาภิดลแล้วจากนั้นจึงเสด็จจาริกสู่นครราชคฤห์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวน 1,000 รูปซึ่งเป็นนักบวชชดินเก่าเพื่อโปรดพระเจ้าพิมพิสารประทับอยู่ที่อุทยานรัตทิวันเขตกรุงราชคฤห์แคว้นมคธพระเจ้าพิมพิสารทรงสดับแน่ชัดแล้วว่าเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งออกผนวดบัดนี้ได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะเสด็จมาถึงกรุงราชคฤห์แล้วขณะนี้ประทับอยู่ที่อุทยานรัตทิวันทรงแวดล้อมด้วยพราหมณ์ขหบดีชาวมคธ12 นหุต 12 หมื่นเสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้งนั้นพราหมณ์ขหบดีชาวมคธเกิดความสงสัยว่าพระมหาสัมมณโคดมประพฤติพรหมจรรย์ตามท่านอุรุเวรกัสสปะหรือท่านอุรุเวรกัสสปะประพฤติพรหมจรรย์ตามพระมหาสัมมณโคดมพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบความดำริในใจของพราหมณ์ขหบดีชาวมคธนั้นจึงตรัสกับพระอุรุเวรกัสสปะว่ากัสสปะท่านอยู่ตำบลอุรุเวลามานานเคยเป็นอาจารย์สั่งสอนหมู่ชดินท่านเห็นเหตุอันใดจึงยอมละทิ้งการบูชาไฟที่เคยกระทำมาเป็นเวลานานยันทั้งหลายกล่าวยกย่องรูปเสียงกลิ่นรสและสตรีทั้งหลายว่าเป็นสิ่งที่พึงปรารถนาบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทราบจากพระพุทธองค์ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นมลทินเป็นกิเลสเพราะเหตุนั้นข้าพระองค์จึงไม่ยินดีในการเส้นสวงบูชายันกัสสปะเมื่อใจของท่านไม่ยินดีในอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นและรสเหล่านั้นใจของท่านยินดีในสิ่งไรเล่าท่านยินดีในเทวโลกหรือมนุษย์โลกข้าพระพุทธเจ้าได้เห็นทางอันสงบปราศจากกิเลสปราศจากความกังวลไม่ติดอยู่ในกามภพไม่มีภาวะเป็นอย่างอื่นอันเป็นธรรมที่พระองค์แนะให้บรรลุเพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงไม่ยินดีทั้งเทวโลกและมนุษยโลกเพื่อจะประกาศภาวะที่ตนเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าจึงซบศีรษะลงที่หลังพระบาทของพระตถาคตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาของข้าพระองค์ข้าพระองค์เป็นสาวกดังนี้แล้วพอขึ้นสู่ท้องฟ้าสูง7 ชั่วรำตาลแล้วกลับลงมาถวายบังคมพระพุทธเจ้ามหาชนเห็นปาฏิหาริย์ดังนั้นก็ได้กล่าวสรรเสริญคุณพระบรมศาสดาว่าน่าอัศจรรย์จริงพระพุทธเจ้ามีอานุภาพมากพระอุรุเวลกัสสปะมีความเห็นผิดเข้าใจว่าตนเป็นพระอรหันต์พระองค์ก็สามารถทำลายความเห็นผิดทรมานเสียได้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับดังนั้นแล้วจึงตรัสว่าการที่เราได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้วทรมานอุรุเวรกัสสปะในชาตินี้ไม่น่าอัศจรรย์เท่ากับในอดีตชาติแต่ขณะที่เรายังมีราคะโทสะและโมหะเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อนารทะได้ทำลายข่ายคือทิฏฐิของอุรุเวรกัสสปะทำให้หมดพยศเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์กว่าดังนี้แล้วจึงตรัสเล่าเรื่องในอดีตชาติของพระองค์เมื่อครั้งเกิดเป็นนารทะพรหมให้มหาชนชาวมคธฟังในอดีตการยังมีพระราชาพระองค์หนึ่งพระนามว่าพระเจ้าอังคติราช
ของราชสมบัติในกรุงมิถิรานคร วิเทหรัฐพระองค์เป็นพระธรรมราชาปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรมพระองค์มีพระราชธิดาพระองค์หนึ่งพระนามว่าเจ้าหญิงลุจาราชกุมารีมีพระสิริโฉมงดงามมีบุญญาธิการมากทั้งฉลาดหลักแหลมส่วนพระเทวีคนอื่นๆของพระองค์มีจำนวนถึง 16,000 นางทุกคนเป็นหญิงหมันเจ้าหญิงรุจาราชกุมารีพระธิดาเพียงพระองค์เดียวจึงเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าอังคติราชยิ่งนักพระองค์ได้จัดผ้าเนื้อละเอียดประมาณค่ามิได้พร้อมกับพระอบเต็มด้วยดอกไม้นานาชนิด25พระอบของเสวยที่ปราณีตยิ่งส่งไปพระราชทานพระราชธิดาทุกวันนอกจากนั้นพระองค์ยังได้ส่งเงินสำหรับให้ทานจำนวน 1,000 กหาปณะไปพระราชทานให้เจ้าหญิงทุกกึ่งเดือนพระเจ้าอังคติราชมีอำมาตย์ผู้ใหญ่เป็นคณะมนตรีอยู่3 นายคือวิชยอำมาตย์สุนามะอำมาตย์และอาราตเสนาบดีอำมาตย์ขั้นถึงคืนวันเพ็ญกลางเดือน12ฤดูกาลดอกบัวบานสะพรั่งไปทั่วเป็นเทศกาลมโหรสพประจำปีของชาวมิถิรานครประชาชนต่างพากันตกแต่งพระนครไว้อย่างงดงามตระการตราราวกับเทพนครตามท้องถนนและที่สาธารณะตลอดจนภายในเขตพระราชฐานถูกประดับด้วยมวลดอกไม้นานาพันธุ์มีธงทิวและธงแผ่นผ้าหลากสีเรียงรายต้องลมเหนือโบกสะบัดละลานตาโคมไฟห้อยระยะส่องเรือนยอดปราสาทราชฐานงดงามยิ่งพระเจ้าอังคติราชทรงสงสนานรูปไร้พระองค์อย่างดีแล้วประดับเครื่องประดับของพระราชาอย่างอลังการเสวยพระกายอาหารเสร็จแล้วเสด็จออกสีหบัญชรชัยประทับนั่งเหนือพระราชอาณบนพื้นมหาปราศาสตร์มีหมู่มหาอมาตย์ข้าราชบริพารตลอดจนกองพลโยธาทุกหมู่เหล่าแวดล้อมทอดพระเนตรขึ้นไปบนท้องฟ้าพระจันทร์คืนเพ็ญไร้เมฆหมอกบดบังทรงกรดรอยเด่นอยู่กลางพื้นฟ้าจึงมีพระราชดำรัสถามเหล่าอมาตย์พระราชบริพารไปทีละคนว่าราตรีอันบริสุทธิ์เช่นนี้น่ารื่นรมยิ่งนักดวงจันทร์ก็แจ่มจรัสราตรีเช่นนี้เราควรทำอะไรให้เบิกบานใจกันดีเหล่าอมาตย์เสนาบดีต่างก็ได้แสดงความคิดเห็นของตนที่คิดว่าจะถูกพระทัยพระราชาไปตามลำดับอาราตเสนาบดีได้กราบทูลว่าขอเดชะพลช้างพลม้าพลเสนาแห่งมิถิลานครทุกหมู่เหล่าล้วนกล้าแกร่งพวกข้าพระองค์จะนำทหารชะกันออกรบเมืองใดยังไม่ยอมเป็นข้าขอบขันทศีมาก็จะนำมาสู่พระราชอำนาจของพระองค์พวกเราจะได้ชัยชนะผู้ที่เรายังไม่ชนะสุมาณะอมาตย์กราบทูลว่าขอเดชะพวกอริข้าศึกศัตรูของพระองค์ล้วนอยู่ในพระราชอำนาจต่างพากันวางสัตรายอมสวามิภักดิ์กันหมดแล้วข้าพระองค์ไม่เห็นด้วยเลยกับการลบวันนี้เป็นวันมหรสพเป็นวันที่ควรจะสนุกสนานขอให้ประชาชนจัดเตรียมข้าวปลาอาหารมาเพื่อพระองค์จะได้เฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ขอพระองค์จงทรงรื่นรมด้วยกามคุณและการฟ้อนรำขับร้องการประโคมเถิดพระเจ้าข้าวิชยอมาตย์ฟังคำอมาตย์ทั้งสองแล้วเห็นพระองค์นิ่งอยู่ไม่ทรงยอมรับไม่ทรงคัดค้านก็รู้ได้ทันทีว่ายังไม่เป็นที่พอพระทัยจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้ากามคุณทุกอย่างบำเรอพระองค์เป็นนิจอยู่แล้วการที่จะทรงเพลิดเพลินด้วยกามคุณพระองค์ทรงหาได้ไม่ยากเลยทรงปรารถนาเมื่อไรก็ได้ทุกเมื่อข้าพระองค์ไม่เห็นด้วยกับกามคุณข้าพระองค์เห็นว่าวันนี้เราทั้งหลายควรพากันไปหาสมณะหรือพราหมณ์ผู้เป็นพหูสูตรรู้แจ้งอัตธรรมที่จะคลายความสงสัยพวกเราได้
พระเจ้าอังคติราชชอบพระทัยข้อเสนอจึงตรัสว่า เราเห็นด้วยกับความคิดนี้ ทุกท่านจงถือตามมติของวิชยอมาตย์พวกเราควรจะไปหาบัณฑิตเช่นนั้นที่ไหนกัน คุณณผู้กัสสปะโคตเป็นพหูสูตรพูดจาไพเราะเป็นเจ้าคณะที่คนรู้จักไปทั่วว่าเป็นนักปราชญ์อยู่ในอุทยานมฤคทายวัน การที่อาราตะเสนาบดีกราบทูลเสนอดังนี้ก็เพื่อต้องการให้นักบวชประจำตระกูลของตนได้เข้าถึงราชสกุลพระราชาจึงมีรับสั่งให้สารถีเตรียมการเสด็จไปยังมฤคทายวันนายสารถีได้จัดพระราชยานขบวนเสด็จสำหรับรถพระที่นั่งล้วนแล้วแต่เครื่องประดับทำจากงามีเพราเป็นเงินมีสีขาวร้วนผุดผ่องดังดวงจันทร์ในราตรีไร้เมฆเทียมด้วยม้าสินทบสีขาวดังสีดอกโกมุต4 ตัวล้วนเป็นม้าฝีเท้าเรียบวิ่งเร็วดังสายลมทั้งฉัตรกั้นราชรถม้าและพัดวีชนีก็สีขาวร้วนกระทบแสงจันทร์คืนเพ็ญในราตรีการอันงดงามเมื่อพระเจ้าอังคติราชเสด็จออกจากพระนครพร้อมด้วยหมู่อมาตย์ข้าราชบริพารและพลทหารผู้กล้าหาญถือหอกดาบตามเสด็จว่องไวดุจสายลมงดงามราวพระจันทร์เคลื่อนไปในพื้นฟ้ายามราตรีการพระองค์เสด็จถึงป่ามฤคทายวันโดยครู่เดียวเสด็จลงจากพระราชยานทรงดำเนินเข้าไปหากุณาชีวกผู้กัสสปะโคตพร้อมด้วยหมู่อมาตย์ในค่ำคืนนั้นมีพราหมณ์และขหบดีตลอดจนประชาชนมาประชุมกันในพระราชอุทยานเป็นจำนวนมากพระเจ้าอังคติราชไม่ให้พราหมณ์และขหบดีตลอดจนประชาชนที่นั่งอยู่ก่อนลุกไปทรงให้ข้าราชบริพารนั่งปะปนอยู่ในที่นั้นทรงปฏิสันถานกับประชาชนอย่างไม่ถือพระองค์ขันแล้วพระองค์ได้ตรัสถามทุกสุขกับคุณาชีวกถึงสุขภาพร่างกายตลอดจนอาหารบิณฑบาตส่วนคุณาชีวกก็ทูลปฏิสันถานกับพระเจ้าอังคติราชถึงพระสุขพรานามัยราชพาหนะตลอดจนความสงบสุขของเหตุการณ์บ้านเมืองคันกุณาชีวกทูลปฏิสันถานแล้วพระราชาทรงประสงค์จะฟังธรรมจึงตรัสถามว่าท่านกัสสปะนรชนพึงประพฤติธรรมในมารดาบิดาครูอาจารย์บุตรภรรยาผู้เฒ่าผู้แก่พลนิกายตลอดจนบ้านเมืองอย่างไรอันหนึ่งเล่าผู้คนประพฤติธรรมอย่างไรตายจากโลกนี้ไปแล้วจึงจะได้ไปสวรรค์ส่วนคนบางพวกไม่ตั้งอยู่ในธรรมอย่างไรจึงตกนรกแท้จริงปัญหานั้นเป็นปัญหาใหญ่ที่พระราชาควรตรัสถามพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระพุทธสาวกและพระมหาโพธิสัตว์เท่านั้นแต่พระราชากลับตรัสถามกุณาชีวกผู้เป็นนักบวชเปลือยกายคันกุณาชีวกถูกพระเจ้าอังคติราชถามอย่างนี้มืดเหมือนถูกค้อนทุบไม่เห็นคำอธิบายที่เหมาะสมไม่รู้จะตอบอย่างไรจึงกราบทูลมิจฉาวาทะตามความเห็นผิดของตนว่าขอพระองค์ทรงสดับผลแห่งธรรมที่ประพฤติแล้วเป็นบุญเป็นบาปไม่มีโลกนี้โลกหน้าไม่มีใครบ้างที่จากปรโลกมายังโลกนี้ปู่ย่าตายายไม่มีแล้วมารดาบิดาจะมีที่ไหนครูบาอาจารย์ไม่มีใครจะฝึกผู้ที่เป็นศิษย์สัตว์ทุกจำพวกทุกหมู่เหล่าเสมอกันหมดผู้ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ไม่มีกำลังหรือความเพียรก็ไม่มีแล้วลูกผู้ชายผู้มีความเพียรจะได้รับผลแห่งความเพียรจากที่ไหนสัตว์ทั้งหลายเกิดตามกันมาเหมือนเรือพ่วงลำน้อยพ่วงท้ายเรือใหญ่สัตว์ย่อมได้สิ่งที่ควรได้ตามสัญชาตญาณแล้วผลทานจะมีจากที่ไหนผลแห่งทานไม่มีผลแห่งความเพียรก็ไม่มีคนโง่บัญญัติทานไว้คนฉลาดรับทาน
คนโง่สำคัญตัวว่าฉลาดเพราะไร้อำนาจจึงให้ทานแก่คนฉลาดทั้งหลายคันคุณาชีวกแสดงการให้ทานว่าไม่มีผลอย่างนี้แล้วจึงแสดงการทำบาปไม่มีผลต่อไปว่ารูปกายเป็นที่ประชุมกันของดินน้ำลมไฟสุขทุกข์และชีวะจึงเป็นของเที่ยงไม่ขาดศูนย์รูปกายของสัตว์ที่ขาดศูนย์จึงไม่มีผู้ฆ่าผู้ตัดหรือใครๆที่ถูกฆ่าก็ไม่มีศาตราเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านไปในระหว่างรูปกายทั้งเจ็ดนี้เท่านั้นผู้ตัดศีรษะผู้อื่นด้วยคมดาบจึงไม่ชื่อว่าตัดร่างกายแล้วผลบาปจะมีจากที่ไหนสัตว์ทุกจำพวกทุกหมู่เหล่าท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารจนถึง84มหากัปถึงเวลาก็บริสุทธิ์ได้เองเมื่อยังไม่ถึงการนั้นแม้จะสำรวมดีอย่างไรแม้จะประพฤติดีอย่างไรก็หาบริสุทธิ์ได้ไม่แต่ถึงแม้สัตว์กระทำบาปไว้มหันต์ทำบุญไว้อนันต์ก็ไม่ล่วง84กัปไปได้เหมือนคลื่นล้นจากฝั่งไปไม่ได้คุณาชีวกได้กราบทูลเป็นที่น่าเชื่อถือไปตามกำลังความคิดของตนโดยไม่มีหลักฐานอะไรรองรับเลยขณะนั้นอาราตะเสนาบดีฟังคำคุณาชีวกได้กล่าวขึ้นท่ามกลางประชาชนว่าข้าพเจ้าชอบใจที่ท่านพูดแม้ข้าพเจ้าก็ระลึกชาติได้ชาติหนึ่งคือในชาติก่อนข้าพเจ้าเคยเกิดในเมืองพาราณสีเป็นเมืองที่มั่งคั่งผู้คนหนาแน่นเป็นนายพรานฆ่าโคชื่อว่าปิ้งคละข้าพเจ้าได้ทำบาปกรรมไว้มากมายได้ฆ่าทั้งโคกระบือหมูแพะเป็นอันมากเมื่อข้าพเจ้าตายจากชาตินั้นแล้วมาเกิดในตระกูลเสนาบดีอันบริสุทธิ์นี้บาปไม่มีผลแน่ก็ถ้าบาปมีผลทำไมข้าพเจ้าจึงไม่ตกนรกในอดีตชาติในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะอาลาตะเสนาบดีนั้นเคยทำบุญด้วยการสักการะบูชาพระเจดีย์ด้วยพวงดอกอังกาบด้วยจิตศรัทธาตั้งมั่นหลังจากตายถูกกรรมอย่างอื่นซัดให้ไปตามอำนาจของกรรมนั้นท่องเที่ยวในวัฏสงสารด้วยผลแห่งบาปกรรมอย่างหนึ่งในชาติถัดจากนี้ไปทำให้เขาได้มาเกิดในตระกูลคนฆ่าโคมีชื่อว่าปิงคละได้ทำกรรมด้วยการฆ่าสัตว์ไว้มากตามอาชีพของตระกูลคั้นเวลาที่จะตายบุญที่เคยสักการะบูชาพระเจดีย์ซึ่งยังไม่ให้ผลได้มาให้ผลขั้นในระหว่างกรรมนั้นทำให้กรรมจากการมีอาชีพฆ่าสัตว์คุกรุ่นสงบนิ่งรอวันให้ผลเหมือนไฟที่ถูกขี้เถ้ากรบไว้เขาจึงมาบังเกิดในตระกูลอมาตย์ทำให้ได้รับสมบัติเช่นนี้และระลึกได้เฉพาะชาติที่ทำการฆ่าโคเท่านั้นอาลาตะเสนาบดีจึงสนับสนุนคำพูดคุณาชีวกนั้นเพราะเข้าใจว่าตนได้ทำกรรมคือการฆ่าโคไว้มากก็ยังได้มาเกิดเป็นเสนาบดีมีอำนาจสูงสุดเหนืออำมาตย์คนอื่นในมิถิรานครขณะนั้นในมิถิลานครยังมีชายเข็นใจคนหนึ่งชื่อว่าวีชกะเป็นทาสของคนอื่นกำลังรักษาอุโบสถศีลได้ไปสำนักคุณาชีวกได้ฟังคำสอนคุณาชีวกและอาลาตะเสนาบดีจึงถอนหายใจฮึดฮัดแล้วร้องไห้พระราชาตรัสถามว่าเจ้าร้องไห้ทำไมไม่สบายหรือเปล่าเจ้าได้ฟังหรือประสบสิ่งใดมาจึงร้องไห้ข้าพระองค์ไม่ได้มีทุกขเวทนาอันใดเลยพระเจ้าค่ะแม้ข้าพระองค์ก็ระลึกถึงความสุขสบายของตนในอดีตชาติได้เช่นกันคือในชาติก่อนข้าพระองค์เคยเกิดเป็นภาวะเศรษฐีอยู่ในเมืองสาเกตข้าพระองค์ได้รับการอบรมสั่งสอนมาดียินดีในการทำบุญให้ทานมีอาชีพบริสุทธิ์ข้าพระองค์พยายามนึกถึงบาปกรรมที่ตนกระทำไว้ก็ไม่เห็นมีเลยแต่ข้าพระองค์ตายจากชาตินั้นแล้วกลับได้มาเกิดในครรภ์ของ
นางกุมพัทาสีซึ่งเป็นหญิงขัดสนในมหานครแห่งนี้ตั้งแต่เกิดมาข้าพระองค์ก็ยากจนเรื่อยมาไม่รู้ว่าความสุขเป็นอย่างไรแม้จะยากจนเช่นนี้ก็ตั้งมั่นทำความดีได้แบ่งอาหารครึ่งหนึ่งทำบุญได้รักษาอุโบสถศีลในวัน14 ค่ำ15 ค่ำตลอดมาไม่ได้เบียดเบียนสัตว์และไม่ได้ลักทรัพย์เลยบุญทั้งหมดที่ข้าพระองค์ทำศีลที่ข้าพระองค์รักษาเห็นจะไร้ประโยชน์ตามที่อารตะเสนาบดีกล่าวเป็นแน่ชีวิตของข้าพระองค์จึงประสบแต่ความล้มเหลวพบแต่ความปลาชัยเหมือนนักเลงพนันอ่อนหัดส่วนอารตะเสนาบดีกลับประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีแต่ชัยชนะเหมือนนักเลงผู้ชำนาญการพนันข้าพระองค์ไม่เคยพบความสุขสบายบ้างเลยเมื่อได้มาฟังธรรมคุณาชีวกแล้วจึงร้องไห้เสียใจในอดีตชาติในการพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะนายวีชกะนั้นเกิดเป็นคนเลี้ยงโคเที่ยวตามหาโคที่หายจากฝูงเขาออกเที่ยวตามหาโคไปตามป่าถูกพระธุดงค์หลงทางรูปหนึ่งถามทางออกจากป่ารู้สึกหงุดหงิดจึงนิ่งเสียเมื่อถูกท่านถามซ้ำอีกก็โกรธพระขี้ข้านี้พูดมากจังเห็นทีจะเป็นขี้ข้าเขาจึงพูดมากกรรมดังกล่าวนั้นหาได้ให้ผลในชาตินั้นไม่แต่สงบนิ่งอยู่เหมือนไฟที่ถูกเท่ากรบปิดไว้ขั้นถึงเวลาตายกรรมอื่นให้ผลก่อนเขาจึงท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสงสารตามลำดับของกรรมเพราะผลแห่งกุศลอย่างหนึ่งทำให้เขาได้มาเกิดเป็นเศรษฐีในเมืองสาเกตมีชื่อว่าภาวะเศรษฐีได้ทำบุญไว้มากมายหลังตายจากชาติเศรษฐีนั้นแล้วกรรมที่เขาด่าพระภิกษุผู้หลงทางได้โอกาสจึงมาให้ผลทำให้มาเกิดเป็นทาสคนอื่นในชาตินี้เมื่อนายวีชากะระลึกได้เฉพาะชาติที่เกิดเป็นภาวะเศรษฐีทำบุญไว้มากเท่านั้นแต่ไม่รู้ถึงชาติที่ทำกรรมไว้จึงกล่าวอย่างนั้นด้วยเข้าใจว่าแม้นทำบุญไว้มากมายยังต้องมาเกิดเป็นทาสพระเจ้าอังคติราชตรัสกับเขาว่าวิชกะทางไปสุคติไม่มีเธอยังสงสัยอยู่อีกหรือสุขหรือทุกข์สัตว์ย่อมได้เองแน่นอนสัตว์ทั้งปวงหมดจดได้ด้วยการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อถึงเวลาก็จะบริสุทธิ์เองเธออย่ารีบด่วนไปเลยเมื่อก่อนเราเองก็ทำกุศลมากมายเอาใจใส่ในพราหมณ์และขหบดีทั้งหลายอนุสารราชกิจอยู่เนืองๆเพื่อให้ประชาชนไม่ประมาทในการใช้ชีวิตท่านกัสสปะโคตพวกข้าพเจ้าหลงเข้าใจผิดมานานแต่มาบัดนี้พวกข้าพเจ้าได้อาจารย์แล้วตั้งแต่นี้ไปพวกข้าพเจ้าจะเพลิดเพลินยินดีในกามคุณแม้การฟังธรรมในสำนักท่านนานไปกว่านี้ก็ทำให้พวกข้าพเจ้าเสียเวลาเปล่าท่านจงหยุดเถิดพระเจ้าอังคติราชเสด็จกับพระราชนิเวศโดยที่ไม่ได้พระราชทานเครื่องสักการะสิ่งใดๆแก่คุณาชีวกตอนแรกพระราชาเสด็จไปพบคุณาชีวกทรงนมัสการและทรงตรัสถามปัญหาเมื่อเสด็จกลับไม่ได้ทรงนมัสการเพียงแต่การนมัสการคุณาชีวกพระเจ้าอังคติราชยังไม่ทรงทำฉะไหนพระองค์จะพระราชทานเครื่องสักการะเพราะเข้าใจว่าคุณาชีวกเป็นผู้ไม่มีคุณอะไรเลยคันวันรุ่งขึ้นพระองค์จึงทรงประชุมเหล่าอมาตย์ให้จัดงานรื่นเริงบำเรอความสุขกันรับสั่งว่านับแต่วันนี้ไปเราจะเสพเสวยความสุขในกามคุณเท่านั้นอย่าเอาราชกิจอย่างอื่นมารายงานให้เรารู้ถึงแม้จะเป็นราชการลับก็ตามตรงมอบให้วิชยาอมาตย์สุนามะอมาตย์และอาราตะเสนาบดีเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนส่วนข้าราชบริพารที่เหลือให้มาสนุกเพลิดเพลินอยู่กับพระองค์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพระองค์ก็ไม่ใส่พระทัยราชกิจอะไรอีกเลย
ตามปกติเจ้าหญิงลุจาราชกุมารีจะเข้าเฝ้าพระบิดาก่อนวันพระ15 ค่ำ1 วันนับแต่วันที่พระบิดาไปพบคุณาชีวกมาจนถึงวันนี้เป็นวันที่14เจ้าหญิงรุจารับสั่งให้พี่เลี้ยงช่วยประดับพระองค์เตรียมเข้าเฝ้าพระบิดาทรงมีหญิงบริวารเป็นอันมากห้อมล้อมพระชวีวันผุดผ่องพระสิริโฉมงดงามราวกับนางเทพกัญญาพาหมู่พี่น้องนางนมลงจากปราสาทด้วยสิริวิราชอันยิ่งใหญ่เสด็จไปยังจันทกะปราสาทเพื่อเฝ้าพระชนกนาถพระเจ้าอังคาติราชทอดพระเนตรเห็นพระธิดามาทรงมีพระทัยชื่นบานจึงจัดสิ่งของต้อนรับพระราชธิดาอย่างมากมายเมื่อจะทรงกลับจึงได้พระราชทานเงิน 1,000 กหาปณะสำหรับให้ทานลูกรักลูกจงเอาเงินให้ทานเถิดเจ้าหญิงลุจาราชกุมารีเสด็จกลับไปยังพระตำหนักของพระองค์แล้ววันรุ่งขึ้นเป็นวันพระ15 ค่ำจึงทรงรักษาอุโบสถศีลทรงให้ทานคนกำพร้าคนเดินทางไกลยาจกและวานิพกเป็นอันมากตามที่เคยทำมาพระเจ้าอังคติราชได้พระราชทานชนบทแห่งหนึ่งแก่พระราชธิดาเจ้าหญิงรุจาราชกุมารีนำรายได้จากชนบทนั้นมาเป็นค่าใช้จ่ายในกิจการทุกอย่างของพระองค์ในเวลานั้นเกิดเสียงรือกระชอนไปทั่วพระนครว่าพระราชาทรงเชื่อคุณาชีวกกลายเป็นมิจฉาทิฐิพวกพี่เลี้ยงนางนมได้ยินข่าวลือจึงได้นำความกราบทูลเจ้าหญิงว่าพระชนกของพระองค์ทรงสดับถ้อยคำของคุณาชีวกแล้วกลายเป็นมิจฉาทิฐิทรงรับสั่งให้รื้อโรงทานที่ประตูเมืองทั้ง4 ด้านข่มขืนหญิงสาวและสตรีที่เป็นภรรยาผู้อื่นทรงมัวเมาอยู่แต่ในความสำเริญสำราญกับชีวิตมิได้ทรงพระราชกรณียกิจเลยเจ้าหญิงลุจาทรงสลดพระทัยว่าเหตุใดพระชนกจึงเสด็จไปถามปัญหาคุณาชีวกผู้ไม่มีคุณธรรมเปื่อยกายไร้ยางอายเช่นนั้นพระชนกควรที่จะเข้าไปถามสมณพราหมณ์ผู้มีธรรมเว้นพระองค์แล้วคงไม่มีใครปลดเปลื้องมิจฉาทิฐิพระชนกให้กลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิเช่นเดิมได้ทรงดำริว่าแม้เราเองก็ระลึกชาติได้ถึง14 ชาติคือชาติในอดีต7 ชาติและชาติในอนาคตอีก7 ชาติเราจะกราบทูลให้พระบิดาทราบถึงผลกรรมที่เราได้กระทำไว้ในอดีตชาติทำให้พระบิดาได้สติแต่ถ้าจะเข้าเฝ้าในวันนี้พระบิดาคงคิดว่าเมื่อก่อนเคยมาทุกกึ่งเดือนเพราะเหตุไรวันนี้จึงรีบมาก่อนกำหนดแต่ครั้นจะทูลว่าที่มาในวันนี้เพราะได้ยินข่าวลือว่าพระบิดากลายเป็นมิจฉาทิฐิคำพูดของเราก็จะไม่น่าเชื่อถือจึงยังไม่ควรเข้าเฝ้าในวันนี้ทำเป็นไม่รู้ไปก่อนครั้นถึงวัน14 ค่ำจึงค่อยเข้าไปเฝ้าตามปกติพอถึงเวลากราบจะทูลขอพระราชทานเงินเพิ่มขึ้นจากเดิมอีก 1,000 กหาปณะพระชนกจะแสดงการถือมิจฉาทิฐิออกมาจะถือโอกาสนั้นทำให้พระชนกละทิ้งมิจฉาทิฐิเสียคันถึงวัน14 ค่ำเจ้าหญิงรุจาราชกุมารีทรงประดับด้วยเครื่องอาภรณ์ทุกอย่างเสด็จไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอังคติราชที่จันทกะปราสาทตามปกติเหมือนไม่ทรงทราบอะไรพระเจ้าอังคติราชทอดพระเนตรเห็นพระราชธิดาประทับอยู่ท่ามกลางหญิงบริวารงดงามเฉิดฉายเหมือนอยู่ท่ามกลางสมาคมแห่งนางเทพอัปสรจึงตรัสถามด้วยความกรุณาว่าลูกหญิงยังรื่นลมอยู่ในปราสาทยังประพาสอุทยานเล่นน้ำในสระโบกขรณีเพลิดเพลินอยู่หรือเขายังส่งของเสวยให้ลูกหญิงอยู่หรือลูกหญิงและเพื่อนๆยังเก็บดอกไม้ต่างๆร้อยพวงมาลัยยังช่วยกันทำบ้านเล็กๆเล่นเพลิดเพลินอยู่หรือลูกหญิงขาดแคลนอะไรบ้างก็ขอให้บอกลูกชอบใจของที่จะทำให้หน้าผ่องใสสิ่งใดหรือไม่ถ้าชอบใจก็ให้บอกพ่อลูกได้จากเสด็จพ่อทุกอย่างแล้วแต่พรุ่งนี้เป็นวันพระ15 ค่ำลูกขอเงินเพิ่มอีก
1,000 กหาปณะลูกจะให้ทานแก่วานิพกตามที่เคยให้มาแล้ว ลูกหญิง บุญไม่มีหรอกลูกทำให้ทรัพย์สินเงินทองพินาศเสียหายมากแล้วโดยไม่มีประโยชน์การที่ลูกหญิงรักษาอุโบสถศีลไม่กินข้าวไม่กินน้ำแล้วจะได้บุญอย่างไรอาจารย์คุณาชีวกกัสสปะโคตบอกพ่อเองว่าโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มีมารดาไม่มีบิดาไม่มีสัตว์ทั้งหลายผู้ผุดเกิดไม่มีสมณะพราหมณ์ผู้ยินดีในความพร้อมเพรียงกันผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ไม่มีพ่อเห็นมาด้วยตาตัวเองแม้วีชกะเป็นผู้ชายแท้ๆได้ฟังคำท่านอาจารย์คุณาชีวกแล้วยังถึงกับร้องไห้ลูกหญิงจะให้ทานไปทำไมรักษาศีลไปทำไมจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนไปทำไมตราบใดที่ลูกหญิงยังมีชีวิตอยู่ลูกอย่าอดอาหารเลยโลกหน้าไม่มีลูกหญิงจะลำบากไปทำไมไร้ประโยชน์เจ้าหญิงลุจาจะดับพระดำหลัดพระชนกนาถเพราะความที่พระองค์ระลึกชาติได้ด้วยพระองค์เองจึงรู้ความเป็นไปแห่งชีวิตของพระองค์ทรงประสงค์จะปลดเปลื้องพระบิดาจากมิจฉาทิฐิจึงกราบทูลว่าก่อนหน้านี้ลูกได้ยินคนอื่นพูดกันมาเท่านั้นแต่ตอนนี้มาเห็นด้วยตาตัวเองว่าผู้ใดคบคนพาลผู้นั้นก็จะเป็นคนพาลไปด้วยวันนี้ลูกได้เห็นประจักษ์ด้วยตนเองแล้วคนหลงอาศัยคนหลงก็ยิ่งหลงหนักมากยิ่งขึ้นเหมือนคนหลงทางถามทางคนหลงทางการที่พระองค์อาศัยคุณาชีวกผู้เป็นพาลไร้อย่างอายแล้วมาหลงอยู่กับอาลาตะเสนาบดีและวีชกทาสอีกยิ่งจะทำให้พระองค์ถึงความเสื่อมอย่างเดียวพระองค์ทรงมีพระปรีชาทรงเป็นปราชญ์ทรงฉลาดในประโยชน์และมิใช่ประโยชน์จะทรงเป็นเช่นเดียวกับพวกคนพาลได้อย่างไรก็ถ้าสัตว์บริสุทธิ์ได้เองด้วยการท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏการบวชของคุณาชีวกก็ไร้ประโยชน์และเขายังจะบวชอยู่ทำไมคุณาชีวกเป็นคนหลงงมงายจึงยึดถือการเปลือยกายคนส่วนมากไม่รู้อะไรพอได้ฟังคุณาชีวกพูดก็หลงเชื่อจึงพากันปฏิเสธกรรมและผลของกรรมเหมือนปลาติดเบ็ดยากจะแก้ตัวเองออกจากเบ็ดได้ลูกจะยกตัวอย่างให้เสด็จพ่อฟังเปรียบเหมือนเรือบรรทุกสินค้าถ้าใส่ของหนักเกินไปย่อมจมลงในมหาสมุทรผู้คนสั่งสมบาปกรรมทีละน้อยทีละน้อยก็หนักด้วยบาปกรรมย่อมจมลงในนรกเช่นกันทูลกระหม่อมเพคะบาปกรรมของอาลาตะเสนาบดียังไม่ให้ผลส่วนการที่อาลาตะเสนาบดีได้รับความสุขในชาตินี้ก็เป็นเพราะบุญที่เขาทำไว้ในชาติก่อนกำลังให้ผลหากวันใดหมดบุญเขาจะได้รับผลของกรรมอย่างแน่นอนผู้สั่งสมบุญไว้แม้ทีละน้อยย่อมไปเกิดในสวรรค์เหมือนวีชกะแม้เป็นทาสแต่เขาก็ยินดีในบุญกุศลย่อมไปเกิดในสวรรค์เหมือนตาช่างที่เขาช่างสิ่งของย่อมต่ำลงข้างหนึ่งแต่เมื่อเอาของหนักออกข้างที่ต่ำก็จะสูงขึ้นนายวีชกะเกิดเป็นทาสประสบทุกข์ในวันนี้เพราะผลกรรมที่เขาทำไว้ในอดีตชาติบาปกรรมของเขากำลังจะหมดทูลกระหม่อมอย่าหลงเชื่อคุณาชีวกดำเนินทางผิดเลยเพคะบุคคลคบคนเช่นใดเขาย่อมเป็นคนเช่นนั้นเพราะการอยู่ร่วมกันจึงทำให้เป็นเช่นนั้นเราคบใครย่อมติดนิสัยคนที่เราคบเราติดต่อใครย่อมติดนิสัยคนที่เราติดต่อเหมือนลูกศรอาบยาพิษย่อมเปื้อนคันศรคนที่เป็นปราชญ์ไม่ควรคบคนพาลเป็นเพื่อนการคบคนพาลย่อมเป็นเหมือนการเอาใบไม้ห่อปลาเน่าแม้ใบไม้ก็มีกลิ่นเหม็นฟุ้งไปด้วยส่วนการคบค้าสมาคมกับนักปราชญ์ย่อมเป็นเสมือนการเอาใบไม้ห่อของหอม
แม้ใบไม้ก็มีกลิ่นหอมฟุ้งไปด้วย คนดีคบค้าสมาคมกับคนดีย่อมประสบแต่สิ่งที่ดี คนชั่วคบค้าสมาคมกับคนชั่วย่อมประสบแต่สิ่งที่เลวร้าย เจ้าหญิงรุจาราชกุมารีตัดเล่าถึงทุกข์ที่ตนเคยได้รับมาในอดีตชาติให้พระบิดาฟังว่า แม่ลูกเองก็ระลึกชาติได้ ในชาติก่อนลูกเคยเกิดเป็นลูกชายช่างทองในแคว้นมคธ ลูกได้คบเพื่อนชั่วทำบาปกรรมไว้มาก เที่ยวคบชู้ภรรยาชายอื่นทำเหมือนกับตัวเองจะไม่ตาย หลังจากตายไปบาปกรรมนั้นยังไม่ให้ผล แต่บุญอย่างอื่นให้ผลก่อน ลูกได้มาเกิดในแคว้นวังสะเมืองโกสัมพี เป็นลูกชายคนเดียวในตระกูลเศรษฐีผู้สมบูรณ์มั่งคั่งมีทรัพย์มากมายคนทั้งหลายให้ความเคารพยกย่องสรรเสริญในชาตินั้น ลูกมีเพื่อนดีเป็นบัณฑิตเป็นพหูสูตรเขาได้แนะนำให้ลูกรักษาศีลอุโบสถลูกก็รักษาในวันพระ14 ค่ำและ15 ค่ำแต่กรรมอันเป็นกุศลนั้นยังไม่ทันให้ผลดังขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ใต้น้ำครั้นในชาติต่อมาผลกรรมที่ลูกทำไว้ในแคว้นมคธให้ผลลูกเหมือนคนดื่มยาพิษร้ายแรงลูกตายจากตระกูลเศรษฐีนั้นต้องหมกไหม้อยู่ในโรรุวนรกนานเพราะกรรมของตนลูกระลึกถึงทุกข์ที่ประสบมาในนรกไม่มีความสุขเลยต้องทนทุกข์ในนรกนานแสนนานชาติต่อมาได้มาเกิดเป็นลาถูกตอนอยู่ในพินนาคตนครเป็นลามีกำลังมากลูกพาผู้คนไปด้วยหลังบ้างลากรถไปบ้างเป็นเพราะผลกรรมที่ลูกคบชู้กับภรรยาของคนอื่นครั้นลูกตายจากชาติลานั้นแล้วได้ไปเกิดเป็นลิงในป่าเพราะเกิดเป็นลูกลิงตัวผู้พวกลิงจึงนำลูกไปให้ลิงจ่าฝูงลิงจ่าฝูงจับลูกไว้มั่นแล้วกัดลูกอัณฑะออกถึงจะร้องเท่าไหร่ก็ไม่ปล่อยลูกถูกลิงจ่าฝูงกัดลูกอัณฑะขาดเพราะผลกรรมที่เป็นชู้กับภรรยาผู้อื่นครั้นลูกตายจากชาติลิงนั้นแล้วได้มาเกิดเป็นโคในแคว้นทะสันนะถูกเจ้าของตอนเพื่อให้มีพละกำลังแข็งแรงลูกต้องทนทุกข์ทรมานเทียมแอบไถเป็นเพราะผลกรรมที่ลูกคบชู้กับภรรยาผู้อื่นครั้นลูกตายจากชาติโคนั้นแล้วได้มาเกิดเป็นกระเทยในตระกูลที่มีโภคสมบัติมากในแคว้นวัตถีกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยากครั้นมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ลูกต้องกลายเป็นกระเทยทนทุกข์ถูกเขาดูหมิ่นดูแคลนให้เจ็บปวดใจไม่รู้จักจบสิ้นเป็นเพราะผลแห่งกรรมที่ลูกคบชู้กับภรรยาผู้อื่นลูกตายจากชาติกระเทยนั้นแล้วผลบุญที่เคยทำไว้จึงเริ่มกลับมาให้ผลลูกได้ไปเกิดเป็นนางอัปสรในอุทยานนันทวันบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีผิวพรรณผุดผ่องน่ารักมีผ้าและอาภรณ์อันวิจิตรสวมต่างหูแก้วมณีฉลาดในการฟ้อนรำขับร้องเป็นบาทบริจาริกาของท้าวสักกะเมื่อลูกอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ระลึกชาติในอนาคตได้อีก7 ชาติที่ลูกจะไปเกิดบุญกุศลที่ลูกทำไว้เมื่อครั้งเกิดในเมืองโกสัมพีตามมาให้ผลลูกจุติจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นแล้วได้เกิดเป็นเทวดาและมนุษย์อีกหลายชาติลูกจะเป็นผู้ที่ชนทั้งหลายสักการะจะเกิดเป็นหญิงอีก6 ชาติในชาติที่7ลูกจึงจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาผู้ชายเป็นเทพบุตรผู้มีฤทธิ์มากเป็นผู้สูงสุดในหมู่เทวดาแม้วันนี้เหล่านางเทพอัปสรทั้งหลายก็ยังร้อยดอกไม้เป็นพวงมาลัยอยู่ในอุทยานนันทวันเทพบุตรผู้รับพวงมาลัยของลูกชื่อว่าชวะ16 ปีในโลกมนุษย์นี้รวดเร็วเหลือเกิน
ราวชั่วขณะหนึ่งของเทวดา100 ปีในโลกมนุษย์เป็นคืนหนึ่งและวันหนึ่งของเทวดาตามที่ลูกได้กราบทูลให้ทรงทราบมานี้กรรมทุกอย่างที่เราทำย่อมติดตามไปในทุกชาติไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วหากยังไม่ให้ผลแล้วย่อมไม่รามือบุคคลใดปรารถนาเป็นชายทุกชาติไปก็อย่าเป็นชู้กับภรรยาผู้อื่นเหมือนคนล้างเท้าสะอาดแล้วไม่เหยียบโคลนอีกหญิงใดปรารถนาเป็นชายทุกชาติไปก็พึงซื่อสัตย์ต่อสามีเหมือนนางเทพอัปสรผู้เป็นบาทบริจาริกายำเกรงพระอินทร์ผู้ใดปรารถนาโภคทรัพย์อายุยศและสุขอันเป็นทิพย์ก็พึงเว้นบาปกรรมทั้งหลายประพฤติแต่สุจริตธรรมสัตว์ทั้งปวงล้วนมีกรรมเป็นของตัวขอพระองค์ทรงตริตรองด้วยพระองค์เองเถิดเจ้าหญิงรุจาราชธิดาได้ทูลเล่าถึงชาติที่ตนเกิดมาแล้วในอดีตและแสดงธรรมถวายพระชนกนาถตลอดคืนจนรุ่งเช้าแล้วกราบทูลว่าขอพระองค์อย่าทรงเชื่อคำคนเปลือยผู้เป็นมิจฉาทิฐิเลยโลกนี้มีจริงโลกหน้ามีจริงสมณพราหมณ์มีจริงและผลของกรรมดีกรรมชั่วก็มีจริงแม้พระนางรุจาราชธิดาจะกราบทูลถึงเพียงนี้ก็ไม่อาจแก้ไขพระชนกจากความเห็นผิดได้ฝ่ายพระเจ้าอังคติราชทรงตระดับวาจาอันไพเราะของพระธิดาทรงปลื้มพระราชหฤทัยอย่างยิ่งว่าพระธิดาของพระองค์ฉลาดหลักแหลมช่างเจรจาแต่คำพูดที่ฉลาดหลักแหลมนั้นก็หาได้ทำให้พระราชบิดาละความเห็นผิดไม่แม้ชาวพระนครก็ลือกันว่าเจ้าหญิงรุจาราชธิดาทรงแสดงธรรมหวังจะให้พระบิดาละความเห็นผิดต่างพากันดีใจว่าพระราชธิดาเป็นบัณฑิตถ้าแก้ไขพระบิดาจากความเห็นผิดได้แล้วชาวพระนครก็จะปลอดภัยเมื่อเจ้าหญิงรุจาไม่สามารถทำให้พระชนกได้สติก็ไม่ทรงละความพยายามทรงดำริหาช่องทางต่อไปจึงประคองอัญชลีขึ้นเหนือพระเศียรนมัสการทิศทั้ง10ทรงตั้งอธิษฐานว่าในโลกนี้ย่อมมีสมณพราหมณ์ผู้ทรงธรรมมีเท้าจตุโลกบาลและเท้ามหาพรหมผู้ดูแลโลกข้าพเจ้าขอเชิญท่านมาโปรดเรื่องพระชนกนาถของข้าพเจ้าจากมิจฉาทิฐิเมื่อพระชนกนาถไม่มีคุณความดีข้าพเจ้าก็ขอเชิญท่านมาด้วยคุณความดีด้วยศีลและด้วยสัจจะของข้าพเจ้าขอจงมาช่วยโปรดเรื่องพระบิดาจากมิจฉาทิฐินี้ขอจงทำความสวัสดีแก่ชาวโลกด้วยเถิดเวลานั้นพระโพธิสัตว์ได้เป็นมหาพรหมนามว่านารทะธรรมดาพระโพธิสัตว์มีอัธยาศัยอันยิ่งใหญ่ด้วยเมตตาภาวนาเที่ยวตรวจดูโลกตามกาลอันสมควรเพื่อดูเหล่าสัตว์ผู้ทำดีแล้วทำชั่วในวันนั้นนารทะมหาพรหมตรวจดูโลกเห็นพระนางรุจาราชธิดากำลังนมัสการเหล่าเทวดาผู้ดูแลโลกเพื่อจะปลดเปลื้องพระชนกนาถจากมิจฉาทิฐิจึงดำริว่าเว้นเราแล้วไม่มีใครสามารถปลดเปลื้องพระเจ้าอังคติราชจากมิจฉาทิฐิได้วันนี้เราควรจะไปสงเคราะห์พระราชธิดาและทำให้พระราชาพร้อมทั้งบริวารชนเกิดความสวัสดีรำพึงว่าจะไปอย่างไรดีเห็นว่าบัมพชิตเป็นที่รักเป็นที่เคารพและมีคำพูดน่าเชื่อถือสำหรับพวกมนุษย์ควรแปลงเป็นบัมพชิตไปคันตกลงใจดังนี้แล้วนารทะมหาพรหมก็แปลงเป็นมนุษย์ทรงเพศฤาษีมีผิวพรรณผุดผ่องหน้าเรื่อมใสผูกชฎางดงามจับใจปักปิ่นทองที่ชฎานุ่งผ้าพื้นแดงไว้ภายในตรงผ้าเปลือกไม้ย้อมน้ำฝาดไว้ภายนอกเอาผ้าหนังเสือปักด้วยเงินคลิปด้วยดาวทองโชว์ยังบ่า
แล้วเอาภาชนะทองบรรจุอาหารใส่ตะกร้าประดับมุกดาข้างหนึ่งเอาคนโทน้ำแก้วประพาสใส่ตะกร้าอีกข้างหนึ่งหาบด้วยคานทองงอนงามไพโรจน์โชติช่วงประหนึ่งพระจันทร์วันเพ็ญรอยเด่นออกมาทางอากาศเข้าสู่จันทกะปราศาสตร์ยืนอยู่เบื้องพระพักตร์พระเจ้าอังคติราชพระนางรุจาราชธิดาเห็นนารทฤาษีนั้นมาจึงนมัสการทรงเข้าใจได้ทันทีว่าเทวราชนั้นจะมาสงเคราะห์พระบิดาตามคำอธิษฐานของตนพอพระราชาเห็นนารทมหาพรหมถูกเดชแห่งพรหมคุกคามแล้วทรงหวั่นพระทัยไม่สามารถดำรงอยู่บนราชอาณาได้จึงเสด็จลงจากราชอาณาประทับยืนอยู่ที่พื้นและตรัสถามนามพระโคตรท่านมีผิวพรรณงดงามราวกับเป็นเทวดามีรัศมีสว่างไสวสาดส่องไปทั่วทุกทิศราวกับพระจันทร์ท่านเป็นใครมาจากที่ไหนมนุษย์อย่างเราจะรู้จักท่านได้อย่างไรขอถวายพระพรมหาบพิตรอาตมาภาพมาจากเทวโลกเดี๋ยวนี้เองคนทั้งหลายรู้จักอาตมาภาพโดยนามว่านารทะและโดยโคดว่ากัสสปะท่านนารทะการที่ท่านเหาะไปมาและยืนอยู่ในอากาศได้เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์เพราะเหตุไรท่านจึงมีฤทธิ์เช่นนี้ขอถวายพระพรมหาบพิตรในชาติก่อนอาตมาภาพได้ปฏิบัติตามหลักคุณธรรม4ประการนี้คือสัจจะธรรมะขันติและจาคะจึงทำให้อาตมาภาพมีฤทธิ์ไปไหนได้รวดเร็วทันใจผลบุญมีอยู่จริงแน่หรือถ้าเป็นจริงอย่างที่ท่านนารทะว่าข้าพเจ้าขอถามปัญหาสักข้อท่านจงตอบให้ดีขอถวายพระพรมหาบพิตรทรงสงสัยสิ่งใดก็จงถามอาตมาภาพเถิดอาตมาจะตอบตามความรู้และเหตุผลท่านอย่าได้มุสากับข้าพเจ้าที่คนพูดกันว่าเทวดามีมารดาบิดามีโลกหน้ามีคำพูดนั้นเป็นจริงหรือที่เขาพูดกันเช่นนั้นเป็นจริงแต่คนที่หลงมัวเมาสำเริงสำราญอยู่กับความสุขในชีวิตจึงไม่เชื่อเรื่องปรโลก ท่านนารทะถ้าท่านเชื่อว่าโลกหน้ามีจริงสถานที่อยู่ในปรโลกของเหล่าสัตว์ผู้ตายไปแล้วก็ต้องมีด้วยสถานที่นั้นอยู่ตรงไหนถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าขอยืมเงินท่านสัก500 กหาปณะในโลกนี้แล้วเอาไปใช้คืนให้เพิ่มขึ้นเป็น 1,000 กหาปณะในโลกหน้า ถ้าอาตมาภาพรู้ว่ามหาบพิตรมีศีลรู้จักทำบุญไว้บ้างก็จะให้มหาบพิตรยืมเงินสัก500 กหาปณะแต่มหาบพิตรประพฤติไม่ดีตายไปแล้วต้องตกนรกหมกไหม้ก็ใครจะไปทวงเงิน 1,000 กหาปณะจากพระองค์ในโลกหน้าได้เล่าไม่มีบัณฑิตคนไหนยอมให้คนไร้ศีลธรรมเกียจคร้านทำกรรมชั่วยืมเงินแน่เพราะรู้ว่าจะไม่ได้เงินคืนจากคนเช่นนั้นส่วนบุคคลผู้ขยันหมั่นเพียรมีศีลบำรุงสมณพราหมณ์เมื่อคนรู้แล้วมีแต่จะเอาทรัพย์มาเชื้อเชิญเองเพราะคิดว่าผู้นี้ประกอบธุรกิจแล้วสามารถนำเงินมาใช้คืนได้พระเจ้าอังคติราชถูกพระนารทฤาษีข่มขู่เช่นนี้ก็หมดปฏิภาณที่จะตรัสโต้ตอบมหาชนต่างพากันร่าเริงยินดีเร่ารือทั่วพระนครว่าวันนี้พระนารทฤาษีผู้เป็นเทพมีฤทธิ์มากมาปลดเปลื้องพระเจ้าอยู่หัวจากมิจฉาทิฐิด้วยอานุภาพพระโพธิสัตว์แม้ชนชาวมิถิรานครอยู่ไกลตั้งโยชน์ก็ได้ยินพระธรรมเทศนากันทุกคนพระโพธิสัตว์คิดว่าพระราชาพระองค์นี้ยึดมิจฉาทิฐิอย่างมั่นเสียแล้วจำเราต้องข่มขู่ด้วยไฟนรกให้ละมิจฉาทิฐิแล้วจึงค่อยให้ยินดีในเทวโลกภายหลังจึงกราบทูลว่า
ขอถวายพระพรมหาบพิตรถ้าพระองค์ยังไม่ละทิฏฐิก็จะต้องไปเกิดในนรกซึ่งเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานพระองค์จะถูกฝูงกาฝูงแร้งฝูงสุนัขรุมยื้อแย่งฉุดคร่าฉีกร่างออกเป็นชิ้นๆกระจัดกระจายเลือดไหลโสมใครเล่าจะไปทวงเงิน 1,000 กหาปณะจากพระองค์ได้ในโลกันตนรกนั้นมืดมิดที่สุดไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันไม่มีกลางวันกลางคืนมืดมิดอยู่ตลอดเวลาแสนน่ากลัวใครจะไปเที่ยวตามทวงเงินคืนจากสถานที่เช่นนั้นได้ทั้งยังมีสุนัขเขี้ยวเหล็กอยู่2 ฝูงคือฝูงสุนัขด่างและฝูงสุนัขดำร่างกายกำยำล่ำสันแข็งแรงรุมกัดกินพระองค์ตัวขาดกระจัดกระจายเลือดไหลโสมใครจะไปทวงเงินคืนจากมหาบพิตรในนรกที่มีสุนัขดุร้ายเช่นนั้นในโลกันตนรกนั้นมีพวกนายนิรยบาลชื่อกาละและอุปการะพากันเอาดาบและหอกทิ่มแทงพระองค์ที่กำลังวิ่งหนีมีหาฝนอาวุธต่างๆทั้งฝนหอกฝนดาบฝนแหลนฝนหลาวประกายวาววับดังถ่านเพลิงลุกโชนตกใส่ศีรษะมีสายอัศนีบาทมีศิลาลุกโชนปรากฏในอากาศแล้วตกลงใส่ศีรษะของพระองค์ใครจะไปทวงเงินคืนจากพระองค์ที่กำลังถูกแทงที่ท้องตัวพรุนวิ่งไปมาอยู่เช่นนั้นในโลกันตนรกนั้นมีลมร้อนยากจะทนได้สัตว์นรกจะไม่ได้ความสุขเลยแม้ชั่วขณะเดียวพระองค์จะถูกเทียมรถวิ่งไปวิ่งมาบนแผ่นดินที่มีเปลวไฟลุกโชนร้อนแรงถูกแทงด้วยประตักเหล็กให้วิ่งขึ้นภูเขาที่เต็มไปด้วยขวากหนามเหล็กมีถ่านไฟลุกโชนร้อนแรงถูกไฟไหม้ทนไม่ไหวตัวขาดกระจัดกระจายเลือดไหลโสมร้องครวญครางน่าสยดสยองแม่น้ำเวตรณีน้ำเป็นกรดแสบร้อนเต็มไปด้วยบัวเหล็กใบคมกริบยากที่จะข้ามได้ไหลเย็นสงบนิ่งอยู่เมื่อมหาบพิตรกระโจนลงไปด้วยความกระหายหมายจะดื่มก็ถูกบัวเหล็กตัดหัวและตัวกระจัดกระจายไร้ที่เกาะลอยอยู่ในแม่น้ำนรกนั้นเจ้าหนี้คนไหนเล่าจะบังอาจตามไปทวงเงิน 1,000 กหาปณะจากมหาบพิตรในนรกได้พระเจ้าอังคติราชทรงสดับนีรยกถาของพระโพธิสัตว์เช่นนี้ทรงสลดพระทัยเมื่อจะทรงแสวงหาที่พึ่งจากพระโพธิสัตว์จึงตรัสว่าข้าพเจ้าแทบจะล้มทั้งยืนเหมือนต้นไม้ที่ถูกโค่นข้าพเจ้าหลงเข้าใจผิดจึงไม่รู้เหนือรู้ใต้ท่านฤาษีข้าพเจ้าได้ฟังคาถาภาษิตของท่านแล้วกลัวเหลือเกินร้อนใจเหลือเกินขอท่านจงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าจงสั่งสอนอัดและธรรมแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าได้ทำความผิดไว้มากเหลือเกินขอท่านจงบอกทางบริสุทธิ์แก่ข้าพเจ้าที่จะไม่ทำให้ข้าพเจ้าไปตกนรกด้วยเถิดพระโพธิสัตว์ทูลบอกพระราชจริยาวัดของพระราชาในอดีตชาติอันเป็นทางบริสุทธิ์แก่พระเจ้าอังคติราชว่าพระราชา6 พระองค์คือพระเจ้าทัตตรสพระเจ้าเวสามิตะพระเจ้าอัฏฐกะพระเจ้ายมตักคิพระเจ้าอุสินนระพระเจ้าสิวิราชและพระราชาพระองค์อื่นๆได้ทรงบำรุงสมณพราหมณ์ทั้งหลายแล้วไปเกิดในสวรรค์แม้พระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินเช่นเดียวกันพระองค์จงงดเว้นอธรรมแล้วทรงประพฤติธรรมขอให้เหล่าข้าราชบริพารถืออาหารไปประกาศทั้งภายในพระราชนิเวศและภายในพระนครว่าใครหิวใครกระหายใครต้องการดอกไม้ใครต้องการเครื่องลูบไล้ใครขาดแคลนผ้านุ่งห่มใครต้องการร่มใครต้องการรองเท้าจงมารับเอาสิ่งของเหล่านั้นมหาบพิตรอย่าใช้งานคนแก่เฒ่าและโคม้าที่แก่ชราจงพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์แก่คนที่เคยทำความดีเอาไว้คันพระโพธิสัตว์แสดงทานกถาและศีลกถาให้พระราชาเลิกคบคนชั่วเป็นมิตรเข้าไปหากัลยาณมิตรอย่าทรงประมาทแล้วสรรเสริญเจ้าหญิงรุจาราชธิดาให้โอวาทแก่ข้าราชบริพารตลอดจนนางในแล้วได้กลับไปสู่พรหมโลกขณะที่มหาชนยืนมองอยู่นั่นเองพ
ระเจ้าอังคติราชทรงเชื่อฟังโอวาทของนารทมหาพรหมและมิจฉาทิฐิบรรเพ็ญบุญกุศลมากมายคันสวรรคตแล้วได้ไปบังเกิดในเทวโลก ครั้นพระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนานี้แล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนเราก็ทำลายข่ายคือทิฏฐิแล้วทรมานอุรุเวลกัสสปะเช่นกันอลาตะเสนาบดีในอดีตชาติได้เกิดมาเป็นพระเทวทัตสุนามะอัมมาเป็นพระพัทธชิวิชยอัมมาเป็นพระสารีบุตรอเจลกะชื่อกุณาชีวกเป็นสุนัขขตะลิชวีบุตรพระนางรุจาราชธิดาผู้ทรงทำให้พระราชาเลื่อมใสเป็นพระอานนท์พระเจ้าอังคติราชผู้มีความเห็นผิดในการนั้นเป็นพระอุรุเวลกัสสปะส่วนมหาพรหมโพธิสัตว์เป็นเราตถาคตครั้นพระบรมศาสดาประชุมชาดกแล้วจึงทรงแสดงอนุบุพพีคาถาเมื่อทุกคนมีจิตสงบปราศจากนิวรณ์มีจิตเบิกบานผ่องใสแล้วจึงทรงแสดงอริยสัจสี่คือทุกขสัจสมุทัยสัจนิโรธสัจมรรคสัจพระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยพราหมณ์กหบดี ชาวมคธจำนวน11นหุตได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาบันส่วนพราหมณ์กหบดีอีก1นหุตขอแสดงตนเป็นอุบาสกอันพระเจ้าพิมพิสารทรงบรรลุธรรมแล้วปราศจากความสงสัยแล้วถึงความเป็นผู้แกล้วกล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นนอกจากคำสอนของพระบรมศาสดาจึงกราบทูลว่าเมื่อหม่อมฉันยังเป็นราชกุมารมีความปรารถนา5ประการคือ 1. ขอเราได้รับอภิเษกในราชสมบัติ 2. ขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาสู่แว่นแคว้นของเรา 3. ขอเราได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น 4. ขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นแสดงธรรมแก่เรา 5. ขอเรารู้ทั่วถึงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัดนี้ความปรารถนาของหม่อมฉันสำเร็จแล้วทั้ง5ประการภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งและไพเราะยิ่งนักหม่อมฉันขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะขอพระองค์ทรงจำหม่อมฉันไว้ว่าเป็นอุบาสกผู้มอบชีวิตถึงสรณะจำเดิมแต่บัดนี้เป็นต้นไปพระเจ้าพิมพิสารรับสั่งให้จัดเตรียมภัตตาหารอย่างปราณีตคันรุ่งเช้าได้ให้พนักงานไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าถึงเวลาแล้วพระบรมศาสดาทรงครองผ้าเสด็จพุทธดำเนินสู่กรุงราชคฤห์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวน 1,000 รูปซึ่งเคยเป็นนักบวชชดินมาก่อนในกลานนั้นท้าวสักกะจอมเทพทรงแปลงเป็นมานพเสด็จดำเนินนำหน้าพระภิกษุสงฆ์พลางร้องเพลงสดุดีพระบรมศาสดาโดยประการต่างๆพ่อหนุ่มนี้เป็นใครกันช่างมีรูปงามน่าชมนักพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดเป็นปราชญ์ทรงฝึกอินทรีย์ทั้งปวงแล้วเป็นผู้ประเสริฐหาบุคคลเปรียบไม่ได้พ้นแล้วจากกิเลสเสด็จไปดีแล้วเป็นพระอรหันต์ในโลกข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพระบรมศาสดาเสด็จพุทธดำเนินพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ไปสู่พระราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสารประทับนั่งบนพระพุทธอาสน์ที่จัดถวายพระเจ้าพิมพิสารทรงปฏิบัติภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยพระองค์เอง
เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยเสร็จแล้ว พระราชามีพระราชดำริว่าพระบรมศาสดาควรประทับอยู่ในสถานที่ไม่ใกล้ไม่ไกลนักการคมนาคมสะดวกควรที่ประชาชนผู้ต้องประสงค์จะเข้าไปเฝ้าได้กลางวันไม่พลุกพล่านกลางคืนเงียบสงัดสมควรเป็นที่หลีกเล้นอยู่ตามสัมมณวิสัยพระเจ้าพิมพิสารทรงพิจารณาว่าสวนเวรุวันสมควรเป็นที่หลีกเล้นอยู่ตามสัมมณวิสัยทรงตัดสินพระทัยว่าเราควรถวายสวนเวรุวันแด่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขพระราชาทรงตรัสสั่งให้จัดเตรียมสุวรรณพิงคารทรงหลั่งน้ำทักษิโนทกน้อมถวายวัดเวรุวันแด่พระพุทธเจ้าอันเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาหลังจากถวายวัดเวรุวันแล้วพระเจ้าพิมพิสารไม่ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแก่ญาติผู้ล่วงลับตกกลางคืนพวกเปรตซึ่งเป็นญาติในชาติก่อนของพระองค์รอรับส่วนกุศลที่จะมีคนอุทิศให้มาหลายภพชาติคาดหวังว่าจะได้รับส่วนกุศลจากพระเจ้าพิมพิสารเมื่อไม่ได้ก็ผิดหวังจึงมาปรากฏตัวกรีดร้องโหยหวนขอส่วนกุศลพระเจ้าพิมพิสารทรงสะดุ้งตื่นเพราะเสียงร้องโหยหวนทรงหวาดหวั่นว่าจะมีภัยถึงจึงรีบไปเฝ้าพระพุทธองค์แต่เช้าตรู่กราบทูลเล่าเรื่องให้ทรงทราบพระพุทธองค์ตรัสว่าเปรตเหล่านั้นคือญาติของพระเจ้าพิมพิสารในชาติก่อนทำบาปกรรมไว้มากรอส่วนกุศลที่ญาติจะอุทิศไปให้แต่ไม่มีใครระลึกได้จำต้องรอคอยบุญกุศลด้วยความหิวโหยทรมานมาหลายภพชาติคันทราบว่าพระเจ้าพิมพิสารทรงทำบุญใหญ่ถวายวัดแก่พระพุทธเจ้าและหมู่ภิกษุสงฆ์จึงพากันมาด้วยความหวังว่าจะได้รับส่วนกุศลในครั้งนี้แต่พระองค์ก็ไม่ได้อุทิศให้จึงไปปรากฏกายให้เห็นพระเจ้าพิมพิสารกราบทูลถามว่าหากพระองค์ทำบุญแล้วอุทิศให้ในเวลานี้พวกญาติของพระองค์จะยังได้รับส่วนกุศลอยู่หรือไม่พระพุทธองค์ตรัสว่าหากพระองค์ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้พวกญาติของพระองค์ก็จะได้รับพระเจ้าพิมพิสารจึงอาราธนาพระพุทธองค์พร้อมหมู่ภิกษุสงฆ์ไปเสวยภัตตาหารที่พระราชวังเพียงชั่วขณะที่ทรงกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เท่านั้นอัตภาพอันแสนลำบากของเปรตเหล่านั้นได้อัตทานไปปรากฏในอัตภาพทิพย์ขึ้นในขณะนั้นเลยทีเดียวอย่าลืมนะลูกกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ดูคลิปดีๆตอนต่อไปการให้ทำเป็นทานชนะแก่การให้ทั้งปวงโมทนานะลูก